มาไม่ได้ส่งไม่เสียงอีกแล้วอ่ะนี่สวยนี่สวยยังชุดที่สองถ้าไปแว๊บๆมันจะเป็นชุดเหรอพร้อมชุดที่สองโอ้อยู่ข้างล่างไม่ทันคืออะไรอ่ะซิกคืออะไรเนี่ยเดี๋ยวมันรออลังการไงซ้อมรอ
แดงนี่ตอนจบเพราะมันต้องเปิดไฟทำไมต้องเปิดไฟสีแดงวะเตรียมตัว last oneหมดไหมหมดไหมชอบไปหมดอ่ะยังไปชอบเป็นอย่างนี้อันนี้ไฟอะไรวะเนี่ยเนี่ยไฮไลท์บอกไฮไลท์แล้วนะใช่ไหมมันขึ้นแบบเป็นมีเสียงไง